ที่แห่งนี้คือเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเยอรมันเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ผ่านทั้งสงครามความขัดแย้งแต่ก็ยังคงเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเรามีทั้งเรื่องราวศิลปะความสวยงามและความยิ่งใหญ่และวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนอดีตไปกับเมืองนี้กันนี่คือเบอร์ลินเมืองหลวงของประเทศเยอรมนีก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเรามาทำความรู้จักกับเมืองเบอร์ลินกันเบอร์ลินเนี่ยนะเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมันด้วยจำนวนประชากรนะครับประมาณ 3,700,000 คนครับและเบอร์ลินเนี่ยยังเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรรัสเซียมาก่อนด้วยนะครับแต่รู้ไหมครับว่าเบอร์ลินเนี่ยเกือบจะไม่ได้เป็นเมืองหลวงของเยอรมันแล้วนะต้องย้อนกลับไปครับในช่วงสงครามเย็นในตอนนั้นเนี่ยเยอรมันตะวันตกใช้เมืองที่มีชื่อว่าบอนเป็นเมืองหลวงครับและหลังจากที่เยอรมันเนี่ยกลับมารวมชาติกันแล้วเนี่ยก็มีการตัดสินใจครับว่าจะเปิดโหวตครับว่าจะใช้เมืองไหนเป็นเมืองหลวงดีและสุดท้ายครับผลโหวตเนี่ยก็คือให้เบอร์ลินกลับมาเป็นเมืองหลวงเหมือนเดิมจนถึงปัจจุบันที่นี่นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองแห่งศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปโดยเฉพาะศิลปะแบบร่วมสมัยหรือว่า contemporary art โดยจำนวนแกลเลอรี่มากถึง300แห่งนะครับทำให้คุณเดินไปไหนเนี่ยนะเราก็จะเห็นอาร์ตแกลเลอรี่เต็มไปหมดเลยแต่ที่ขึ้นชื่อเลยนะก็คือ Open Air Gallery ที่ยาวที่สุดในโลกซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้วยนะฮะคือนอกจากจะมีแกลเลอรี่ต่างๆแล้วนะครับสตรีทอาร์ตหรือกราฟฟิตี้เนี่ยก็มีเยอะมากนะแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าในแต่ละปีเนี่ยรัฐบาลเขาเนี่ยนะครับใช้เงินมากถึง35 ล้านยูโรเพื่อลบภาพกราฟฟิตี้ต่างๆที่วาดขึ้นอย่างผิดกฎหมายภายในเมืองแต่ไม่ว่าจะพยายามลบภาพเหล่านั้นเท่าไหร่นะฮะก็มีคนมาวาดเพิ่มเรื่อยๆอยู่ดีครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้อยู่ที่กรุงเบอร์ลินนะครับประเทศเยอรมันโอเคลืมชื่อเบอร์ลินเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงนะอย่างที่คนรู้นะเป็นหนึ่งในเมืองที่แบบมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโลกนี้เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในเมืองผมอยากมาตั้งนานแล้วนะฮะเพราะว่าพวกเรื่องสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2เนี่ยเราชอบมากแล้วเราก็มันมีหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเมืองนี้นะครับอะไรก็แล้วแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งแบบน่าหดหู่แล้วก็เป็นบทเรียนของประวัติศาสตร์นะฮะซึ่งเราจะมาทำการเที่ยวแล้วก็ค้นหาเรื่องเหล่านั้นกันนะฮะแบบของจริงนะติดตามดูไว้ที่นี่เบอร์ลินฮะและนอกจากจะมีพวกแกลเลอรี่หรือว่าสตรีทอาร์ตแล้วนะเบอร์ลินยังเรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมด้วยเพราะที่นี่นะครับมีจำนวนพิพิธภัณฑ์มากถึง180แห่งและมีเกาะกลางแม่น้ำที่อยู่ใจกลางเมืองครับมีชื่อว่ามิวเซียมไอซ์แลนด์บนเกาะเนี่ยครับจะมีอาคารที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของเบอร์ลินอยู่หลายแห่งเลยครับทั้งโบสถ์พระราชวังและพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกอยู่บนเกาะถึง5แห่งซึ่งจะมีจัดแสดงทั้งโบราณวัตถุและงานศิลปะในสมัยต่างๆตั้งแต่นู่นเลยฮะบาบิโลนไบเซนไทน์โรมันกรีกอียิปต์รัสเซียคือเอาง่ายๆครับมีแทบทุกยุคสมัยเลยทำให้เกาะแห่งนี้ครับได้ขึ้นชื่อและขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเมื่อปี1999และนอกจากพิพิธภัณฑ์ด้านประวัติศาสตร์แล้วนะครับที่นี่ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเพศอย่างเกย์มิวเซียมซึ่งจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของ LGBTQ+ รวมถึงเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของโลกนะครับที่แสดงเกี่ยวกับเรื่องนี้และมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับความงามอย่าง Lipstick Museum ที่จะแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของลิปสติกวิธีการแต่งหน้าในอดีตรวมถึงลิปสติกบางอันที่หาดูยากมากแบบของตั้งแต่สมัยบาโรกหรือลิปสติกที่มีพวกอัญมณีประดับอยู่แบบนี้ก็มีฮะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่แปลกมากๆนะครับและไม่เคยเห็นที่อื่นเลยอันดับแรกเนี่ยผมต้องตามหาเบลพัทก่อนเพราะว่าเดินหายไปไหนไม่รู้คือย่านนี้มันเป็นย่านที่มีแบรนด์เนมเยอะนะฮะเขาก็เลยหายตัวไปแล้วเราต้องมาตามหาเขาก่อนเราค้นพบเบลพัทแล้วนะฮะตอนนี้เบลพัทอยู่ในช็อปชาแนลเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเรารอเธอออกมานะฮะเขาออกมาแล้วนะฮะโอ้ตอนนี้ในเมืองสวยมากเพราะว่ามันเป็นใบไม้ร่วงแล้วก็ใบไม้เริ่มแบบออกเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยงดงามแต่เมืองเบอร์ลินเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่นั้นนะครับเบอร์ลินเนี่ยนะฮะยังถือว่าเป็นเมืองที่ใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในเยอรมันด้วยคือพื้นที่กว่า 30% ของเมืองเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีเขียวหมดเลยครับทั้งสวนสาธารณะและพื้นที่ป่าไม้มีสวนหย่อมเล็กๆในเมืองมากถึง 70,000 แห่งและมีต้นไม้ตามข้างทางกว่า 400,000 ต้นรวมถึงยังมีสวนสาธารณะอีก 2,500 แห่งทั่วเมืองเลย
และความที่สุดของเบอร์ลินยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะในปี 2018 นะครับที่นี่ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีระบบขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมและน่าเชื่อถืออันดับหนึ่งของโลกนะเพราะมีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าบนดินรถเมล์รถรางที่ให้บริการใจกลางเมืองและบริเวณโดยรอบและทุกขนส่งครับยังสามารถเชื่อมต่อกันได้แทบจะทั้งหมดอีกด้วยถ้าถามว่าระยะทางครอบคลุมมากแค่ไหนนะเขาบอกว่านะครับถ้าเอาระยะทางของขนส่งสาธารณะทั้งหมดของเบอร์ลินตั้งแต่รถบัสรถรางรถไฟเนี่ยมารวมกันนะฮะคือจะได้ระยะทางนะครับเทียบเท่ากับการเดินทางรอบโลกได้เกือบ9รอบเลยครับและยิ่งในช่วงเร่งรีบนะครับรถไฟฟ้าของที่นี่จะวิ่งห่างกันไม่เกิน5นาทีเลยและที่สำคัญยังตรงเวลามากอีกด้วยและมีจำนวนผู้ใช้มากถึง 1,500,000 คนต่อวันเท่ากับว่าชาวเบอร์ลินเกือบครึ่งนะครับเลือกใช้ขนส่งสาธารณะของเมืองมากกว่ารถยนต์ส่วนตัวนอกจากระบบขนส่งแล้วนะครับเบอร์ลินยังเป็นเมืองที่มีสะพานและเส้นทางทางน้ำมากกว่าเวนิสหรืออัมสเตอร์ดัมที่ขึ้นชื่อเรื่องคลองด้วยซ้ำครับด้วยจำนวนสะพานในเมืองเกือบ 2,000 แห่งและเส้นทางทางน้ำอีก200 กิโลเมตรเราจะมาในจุดที่เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเบอร์ลินก่อนเลยนะฮะที่นี่คือ Brandenburg Gate นะครับประตู Brandenburg ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของการรวมชาติของเยอรมันแล้วก็ตรงนี้มันเชื่อมกับถนนช้อปปิ้งเลยก็คือคนส่วนใหญ่ชอบมาถ่ายรูปที่นี่แล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อกันได้Let's go Let's go แถวนี้ก็จะมีเยอะแยะนะครับมีน้ำพุมีโรงแรมหรูหรามากนะแล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางมากและนี่นะครับเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองเบอร์ลินครับเป็นสัญลักษณ์ของการรวมชาติของประเทศเยอรมันเลยนี่คือประตู Brandenburg อดีตประตูเมืองของเบอร์ลินนั่นเองสร้างขึ้นตั้งแต่ปีนู้นเลยครับ1788คือตัวประตูเนี่ยนะครับมีความสูง26เมตรและออกแบบในสไตล์นีโอคลาสสิกเขามีอินสปิเรชันนะครับมาจากทางเข้าของ Apocalypse of Athens ที่เป็นป้อมปราการเก่าแก่ของกรีกด้วยครับส่วนหน้าบนประตูนะครับจะมีรูปปั้นที่เรียกว่า Quadriga สร้างขึ้นตั้งแต่ปี1793ครับเป็นรูปปั้นรถม้า4ตัวและรูปปั้นของเทพธิดาแห่งชัยชนะที่ขี่อยู่รูปปั้นนี้นะครับเคยทั้งโดนย้ายไปย้ายมาในช่วงสงครามนโปเลียนและยังเคยโดนทำลายในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ด้วยที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับโดยเยอรมันตะวันตกในปี1969เขาบอกว่านะครับในช่วงที่เยอรมันเนี่ยแบ่งเป็น2ฝั่งประตูเนี้ยก็ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างพรมแดนทั้ง2ฝั่งพอดีทำให้แทบไม่มีใครนะครับสามารถเข้าถึงประตูเมืองนี้ได้เลยจนกระทั่งกำแพงเบอร์ลินพังลงครับและเยอรมันกลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งทำให้ผู้คนเนี่ยมาฉลองที่นี่กันเยอะมากนะจึงเปรียบเสมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของการรวมชาติของเยอรมันนั่นเองคนเยอะมากแล้วก็เซกเวย์เป็นที่นิยมมากๆนะฮะแล้วบรรยากาศตอนนี้มันสวยมากครับว่าแบบเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ใบไม้รอบๆมันเริ่มเหลืองมันเหลืองหมดทั้งแถบเลยแล้วมันโอ้โหฟิลโคตรดีข้างหน้าของกระผมนั่นคืออาคารรัฐสภาหนึ่งในอาคารที่สวยงามและมีชื่อเสียงของกรุงเบอร์ลินเยอรมันนะไปดูกัน และมาถึงสถานที่สำคัญทั้งทางด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ของเมืองเบอร์ลินและประเทศเยอรมันกันครับที่นี่คืออาคารรัฐสภาหรือในภาษาเยอรมันเขาจะเรียกว่า Reichstag นะครับเรียกได้ว่าที่นี่นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ยขึ้นมามีอำนาจในเยอรมันเลยก็ว่าได้นั่นคือเหตุการณ์ Reichstag Fire ในปี 1933 นั่นเองเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมีไฟไหม้ห้องโถงในรัฐสภาครับและพรรคนาซีเนี่ยได้สั่งประหารชาวดัตช์คนหนึ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นคนวางเพลิงซึ่งฮิตเลอร์นะครับเชื่อว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์ที่ต่อต้านพรรคนาซีนั่นเองแต่ก็ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าพรรคนาซีเนี่ยสร้างสถานการณ์เพื่อช่วยให้ฮิตเลอร์ได้ขึ้นไปมีอำนาจพร้อมกับกำจัดพรรคคอมมิวนิสต์ไปในตัว
เพราะในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่นั่นเองนี่จึงเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ฮิตเลอร์เนี่ยได้สร้างโฆษณาชวนเชื่อและให้ประชาชนเนี่ยเกรงกลัวต่อคอมมิวนิสต์และทำให้ตัวเองนะครับได้ขึ้นสู่อำนาจและสามารถใช้อำนาจของเขาเนี่ยนะครับในการกำจัดพวกคอมมิวนิสต์และชาวยิวได้อย่างเต็มที่ในส่วนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับสามารถเข้าชมได้เนี่ยจะเป็นโดมแก้วชั้นบนสุดของรัฐสภาครับคือตัวโดมแก้วเนี่ยจะเป็นแก้วใสเหมือนกับเป็นการสื่อว่าความโปร่งใสในการบริหารของรัฐบาลและการให้ประชาชนเนี่ยสามารถขึ้นไปด้านบนได้เป็นการสื่อครับว่าประชาชนทุกคนอยู่เหนือรัฐบาลนั่นเองและตรงบริเวณรอบๆโดมเนี่ยนะครับยังเป็นที่จัดนิทรรศการของรัฐสภาและเป็นจุดชมวิวที่เราจะได้เห็นเมืองเบอร์ลินได้ทั้งเมืองด้วยครับและนอกจากจะเด่นเรื่องสถาปัตยกรรมแล้วนะครับการที่เขาใช้โดมใสๆนี่แหละทำให้สามารถใช้แสงจากธรรมชาติรวมถึงการระบายอากาศได้อย่างดีครับทำให้เห็นเลยว่าเขาใส่ใจเรื่องความยั่งยืนเช่นกันนี่บรรยากาศในสวนข้างๆนะฮะใบไม้ร่วงเนี่ยมันจะเป็นเหลืองๆอยู่ตามพื้นเหมือนจะสกปรกแต่สวยเฉย พอมันเป็นแบบอย่างเงี้ยถ้าที่อื่นเนี่ยอาจจะดูสกปรกแต่พอเป็นที่นี่สวยอะไรวะโอ้โหตรงนี้สวยมากคือแบบแสงพระอาทิตย์ลงข้างหลังเป็นตึกแล้วก็เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่มีความรู้ซะด้วยนะฮะเหลืองๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ด้านซ้ายของผมนะครับนี่คืออนุสรณ์สถานนะครับของชาวยิวจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2ที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวครับเป็นหนึ่งในบาดแผลสำคัญของทั้งชาวยิวแล้วก็ชาวเยอรมันเองนะครับเหมือนผมเคยอ่านมานะว่าเขาบรรจุเรื่องสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยลงในประวัติศาสตร์ที่เด็กรุ่นใหม่ทุกคนต้องเรียนเลยนะครับว่าแบบที่เยอรมันเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่แบบใช้คำว่าอะไรดีผมไม่แน่ใจแต่เหมือนว่ามันเป็นบทเรียนจากสงครามนะที่เคยเกิดขึ้นแล้วเขาไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้เขาทำเป็นอนุสรณ์สถานจะเข้าไปดูกันไปและอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองเบอร์ลินนะครับที่แสดงถึงความโหดร้ายของนาซีที่นี่คือ Memorial to the Murder Jew of Europe หรืออนุสรณ์สถานชาวยิวที่ถูกสังหารในยุโรปครับอนุสรณ์สถานแห่งนี้นะเกิดจากการตัดสินใจของรัฐสภาเยอรมันในปี 1999เพื่อรำลึกถึงชาวยิวกว่า6ล้านคนนะครับที่เป็นเหยื่อในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคนาซีและเป็นเครื่องเตือนใจถึงเหตุการณ์โหดร้ายในครั้งนั้นด้วยครับที่สำคัญนะครับนี่ออกแบบโดยปีเตอร์ไอเซนแมนซึ่งเป็นชาวอเมริกันที่มีเชื้อสายยิวอีกด้วยโดยสร้างตั้งแต่ปี 2003 ครับแล้วก็เปิดตอนปี 2005 โดยมีจำนวนอิฐบล็อกหินขนาดใหญ่นะครับที่เราเห็นเป็นแท่งๆเนี่ยประมาณ 2,711 บล็อกซึ่งวางเรียงสูงต่ำสลับกันนะครับแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่กว่า 19,000 ตารางเมตรซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับประตูเมืองที่เราแวะเมื่อกี้นะครับประตูบรันเดนบวร์กที่นี่อาจจะดูเหมือนสุสานนะแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเขาออกแบบตั้งใจให้คล้ายกับสุสานแต่จะไม่มีป้ายชื่อของผู้เสียชีวิตและการใช้บล็อกหินจำนวนมากขนาดนี้ครับเพื่อเป็นการสื่อถึงจำนวนชาวยิวที่ถูกสังหารนั่นเองนะฮะจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคนาซีและเวลาเราเดินเยี่ยมชมเนี่ยนะครับบริเวณอนุสรณ์เนี่ยจะมีทางแคบๆทำให้เรารู้สึกอึดอัดสับสนเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตครับมันเป็นความตั้งใจของคนออกแบบนะครับเขาต้องการให้เรารู้สึกเหมือนกับชาวยิวที่เคยรู้สึกในตอนนั้นนั่นเองเอาจริงถ้าอย่างที่ทุกคนนะครับได้ฟังจากประวัติศาสตร์ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบหดหู่แล้วก็บางคนอาจจะจินตนาการไม่ออกด้วยซ้ำว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นบนโลกของเราจริงๆโลกที่แบบเรามีอารยธรรมแล้วมันยังเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอยู่นะฮะวันนี้เราก็แบบมาตรงนี้เราก็ถือว่าให้ความเคารพแล้วก็ไว้อาลัยให้กับเหตุการณ์ความสูญเสียที่เคยเกิดขึ้นนะครับในสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็หวังว่ามันจะไม่มีแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะนี่ครับนี่คือเช็คพอยต์ชาลีแบล็กบ็อกเขาเขียนเลยนะว่าโควาเช็คพอยต์ชาลีในนั้นน่าจะมีข้อมูลดูทรงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอันนี้เป็นกำแพงเบอร์ลินที่มันก็พังมาเยอะเนาะแล้วเขาบอกว่าตอนที่เขาทุบกำแพงกันมีคนเก็บส่งเศษกลับบ้านเต็มไปหมดเลยนะไม่รู้ไปอยู่ไหนบ้าง
อันนี้ของจริงเลยนะฮะก็โอ้มก็ปีเอาจริงคนมันจะปีนมันก็ปีนได้นะแต่ถ้าปีนไปก็น่าจะโดนยิงอะสมัยนั้นนะ ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อกำแพงเบอร์ลินกันมาอยู่แล้วนะแต่วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องกำแพงเบอร์ลินกันคือกำแพงเบอร์ลินเนี่ยนะครับมีต้นกำเนิดมาจากช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2ครับตอนนั้นเนี่ยนะครับเยอรมันเนี่ยเป็นฝ่ายที่แพ้สงครามครับก็เลยถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ส่วนและแต่ละส่วนเนี่ยนะครับก็ถูกครอบครองโดยมหาอำนาจต่างๆในฝ่ายสัมพันธมิตรจนในปี 1947 ครับก็ถูกแบ่งออกเป็นตะวันตกและก็ตะวันออกและก่อตั้งอย่างเป็นทางการนะครับในปี 1949ในอย่างที่เราให้ฟังเยอรมันตะวันตกเนี่ยก็เขาก็แบ่งกันนะฮะอเมริกาอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสก็คือฝั่งสัมพันธมิตรส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือฝั่งโซเวียตตอนนั้นเนี่ยแบ่งไปเนี่ยฝั่งขวาแต่เขาปกครองไม่เหมือนกันนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบใช้ประชาธิปไตยฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบคอมมิวนิสต์ใช่มีคนพยายามจะหนีมาเพราะว่าด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจมันสองฝั่งมันไม่เหมือนกันด้วยนะฮะแต่ในฝั่งเยอรมันตะวันออกเนี่ยนะครับเขาเริ่มประสบปัญหาต่างๆครับทั้งการประท้วงคนงานทั้งระบบเศรษฐกิจการเมืองทางฝั่งตะวันออกเนี่ยนะฮะก็เลยกลัวว่าจะมีคนข้ามพรมแดนหนีไปตะวันตกเยอะทำให้ในปี 1952เนี่ยนะครับฝั่งตะวันออกจึงตัดสินใจปิดกั้นพรมแดนไปเลยครับทำให้การเดินทางข้ามนะครับยากลำบากมากขึ้นแต่ก็มีคนพยายามหนีไปฝั่งตะวันตกมากมายครับถึงกับมีการขอสถานะลี้ภัยจากฝั่งตะวันออกไปยังตะวันตกถึงวันละ 1,700 คนนะครับและตั้งแต่ปี 1949 จนถึง 1961 เนี่ยมีคนหนีจากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกมากถึง 3 ล้านคนและในเดือนสิงหาคมปี 1961 เนี่ยแหละครับคือช่วงที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยเริ่มสร้างรั้วแล้วก็แนวกำแพงขึ้นมาจนในที่สุดครับเยอรมันตะวันออกก็สร้างกำแพงสำเร็จมีความยาวกว่า 44 กิโลเมตรครับโหยาวมากจริงๆแล้วกำแพงเนี่ยครับจะมี 2 อันนะตั้งขนานกันแล้วก็จะมีช่องตรงกลางหอคอยป้องกันมีแถบมรณะนะครับที่จะมีทั้งสุนัขเฝ้ายามมีทุ่นระเบิดมีลวดหนามแล้วก็สิ่งกีดขวางต่างๆที่กำแพงเนี่ยนะครับจะมีทหารเฝ้ายามตลอด 24 ชั่วโมงและหากพบคนหลบหนีครับสามารถสังหารได้ทันทีเลยนะครับแต่คนมันก็จะหนีใช่ไหมเขาก็เลยหาวิธีต่างๆกันนะครับในการข้ามไปฝั่งตะวันตกให้ได้ทั้งผ่านอุโมงค์บ้างหนีด้วยรถไฟบ้างหรือแม้แต่ขึ้นบอลลูนไปเลยก็ยังมีนะครับรวมๆแล้วนะครับมีจำนวนมากถึง 5,000 คนครับที่ข้ามไปได้สำเร็จและอีกประมาณ140คนถูกฆ่าหรือเสียชีวิตในตอนที่พยายามข้ามกำแพงไปนั่นเองสุดท้ายครับกำแพงเบอร์ลินก็ถูกทำลายลงในปี 1989 ซึ่งเกิดมาจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนของเจ้าหน้าที่พรรคในฝั่งตะวันออกนะฮะทำให้หลายๆคนนะครับคิดว่าอ้าวเปิดพรมแดนแล้วเหรอแล้วก็รีบวิ่งกันไปที่กำแพงครับเจ้าหน้าที่เองก็สับสนเหมือนกันนะครับจึงตัดสินใจเปิดประตูนะครับให้คนผ่านไปได้ชาวเบอร์ลินทั้ง2ฝั่งก็เลยรีบหยิบค้อนนะครับหยิบทุกอย่างมาช่วยกันทำลายกำแพงลงและไม่กี่เดือนต่อมาครับเยอรมันตะวันออกก็ล่มสลายและในปี 1990 เยอรมันก็กลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเหมือนเดิมครับใครอยากเข้าไปดูในแบ็คบ็อกซ์นะครับก็ค่าเข้าคนละ5นะฮะรีดิวเลทไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะรีดิวยังไงนี่ฮะข้างในก็จะมีแบบพวกภาพพวกโปสเตอร์พวกข่าวในสมัยนั้นนะฮะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงยุคสงครามเย็นและที่กำแพงเบอร์ลินเนี่ยนะครับจะมีจุดตรวจหนึ่งครับชื่อว่าเช็คพอยต์ชาลีนะครับหรือว่าจุดตรวจชาลีนั่นเองเป็น1ใน3จุดตรวจข้ามแดนระหว่างตะวันออกและตะวันตกที่มีลักษณะเป็นป้อมทหารเล็กๆนะครับส่วนที่ใช้ชื่อว่าชาลีเนี่ยนะครับไม่ได้มาจากชื่อคนนะแต่มาจากตัวอักษรที่ทหารเขาใช้กันครับเช่น A คืออัลฟา B คือ Bravo และ C คือชาลีที่ป้อมแห่งนี้ครับจะดูแลโดยทหารของฝั่งอเมริกาและจะมีแค่ชาวต่างชาตินักการทูตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสามารถผ่านได้เท่านั้นซึ่งจะมีการตกลงกันระหว่างทั้งสองฝั่งนะครับแต่จุดตรวจนี้ครับเป็นจุดที่มีความสำคัญและมีชื่อเสียงเพราะว่าจุดนี้เคยเป็นจุดที่รถถังของทั้งอเมริกาและโซเวียตประจันหน้ากันมาแล้วครับและมันเกิดจากการที่ทหารของฝั่งตะวันออกเนี่ยขอให้คณะทูตของฝั่งอเมริกาแสดงตัวที่จุดตรวจแต่คณะทูตไม่ยอมแสดงหลักฐานเหมือนประมาณว่าฉันเป็นถึงคณะทูตทำไมต้องแสดงตัวด้วยพอไม่แสดงหลักฐานครับทางนั้นก็ไม่ยอมให้ข้ามไปเรื่องมันก็เลยใหญ่โตไปจนถึงขนาดที่ฝั่งอเมริกาก็เอารถถังมาโซเวียตก็ไม่ยอมสิครับเอารถถังมาเหมือนกันแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้ครับและเรื่องก็จบกันที่จุดตรวจนี้
คือถ้าเกิดการปะทะขึ้นมาจริงๆนะครับจะไม่ใช่แค่สงครามเย็นเท่านั้นนะครับจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3แน่นอนครับตอนนั้นปัจจุบันเนี่ยนะครับเช็คพอยต์ชาลีเนี่ยกลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของเบอร์ลินที่ทำให้เราเหมือนย้อนไปในประวัติศาสตร์สมัยนั้น ตรงนี้ครับคือเช็คพอยต์ชาลีนะฮะเอาจริงๆนะถ้าเวลามาไม่เข้าใจประวัติศาสตร์เนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยแต่ทุกคนฟังไปเมื่อกี้ครับเช็คพอยต์ชาลีเนี่ยก็คือเมื่อก่อนตรงนี้ก็คือด่านที่เขากั้นระหว่างเบอร์ลินตะวันออกกับตะวันตกนะฮะในช่วงสงครามเย็นเขาก็เลยเนี่ยทำเป็นสถานที่ที่แบบเหมือนให้ล้ำลึกถึงแต่ว่าประเด็นทุกวันนี้มันก็กลายเป็นเหมือนที่ถ่ายรูปเล่นไปแล้วเพราะว่าทุกคนก็สามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้ปกติไปดูกันตรงนี้คือชาลีพอยต์เป็นของอยู่ฝั่ง US Army เขาบอกปกติจะมีคนแต่งชุดทหารด้วยเราเคยเห็นในรูปแต่วันนี้ทหารไปไหนก็ไม่รู้นะฮะไม่มีใครอยู่ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นตู้โทรศัพท์ตั้งแต่สงครามเย็นนะฮะหยอก เก่าเฉยๆฮะอันนี้โดนบอมจนเละหมดแล้วครับเข้ากับบรรยากาศนะอยู่ข้างๆนี่นี่มัน KFC ของเยอรมันนี่ฉันเกิดมาฉันยังไม่เคยกินเลยนะหอมมาก เขาที่เนี่ยเขาเป็นกระแส vegetarian กำลังมาแรงมากนะครับในฝั่งยุโรปนะใช่เพราะว่าอย่าง KFC เนี่ยก็ที่เห็นหมดเนี่ยคือพืชหมดเลยนะเขาเขียนนะveggie chicken และสำหรับใครนะครับที่เป็นสายมังสวิรัติหรือว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ถ้าคุณมีแพลนจะมาเบอร์ลินครับผมบอกเลยว่าอันนี้หายห่วงมากเพราะที่นี่มีร้านที่เป็นอาหารวีแกนนะครับมากกว่า100แห่งรวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตและคาเฟ่ต่างๆที่จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นวีแกนให้เราสามารถเลือกซื้อได้หมดเลยหรือแม้แต่ร้านเซ็กช็อปครับแบบวีแกนในเบอร์ลินก็ยังมีหลายคนงงเซ็กช็อปมันจะวีแกนได้ยังไงพูดง่ายๆครับของที่เขามีขายในร้านเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหมดเลยครับตรงนี้คือ East Side Gallery นะครับเขาบอกว่าเป็น Open Air Gallery ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือง่ายๆเขาวาดบนกำแพงเบอร์ลินเนี่ยโหแบบวาดยาวเฟื้อยตลอดถนนเลยฮะสำหรับที่นี่เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของแนวกำแพงเบอร์ลินที่ไม่ได้ถูกทำลายในปี 1989 และจากกำแพงเบอร์ลินก็กลายเป็นอาร์ตแกลเลอรี่ที่มีชื่อว่า East Side Gallery หลังจากที่กำแพงเบอร์ลินถูกทำลายลงไปนะครับก็มีศิลปินกว่า118คนจาก21ประเทศมาสร้างผลงานศิลปะลงบนส่วนหนึ่งของกำแพงเบอร์ลินที่ยังเหลืออยู่ซึ่งผลงานศิลปะส่วนใหญ่เนี่ยนะบนกำแพงก็จะเหมือนกับเป็นการสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของเยอรมันในสมัยนั้นครับและในปี 1990 จากกำแพงเบอร์ลินที่หลงเหลือกับผลงานศิลปะของศิลปินต่างๆก็ถูกเปิดเป็นอาร์ตแกลเลอรี่แบบ Open Air อย่างเป็นทางการและประกาศนะครับให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติในปี 1991 ด้วยปัจจุบันเนี่ยตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นอาร์ตแกลเลอรี่แบบ Open Air ที่ยาวที่สุดในโลกนะครับด้วยความยาว 1.3 กิโลเมตรและมีผลงานศิลปะบนกำแพงมากกว่า100ผลงานครับบางจุดก็โดนบอมนะฮะบางจุดก็ยังขาวใสอยู่และนี่คือภาพที่ผมตามหาครับคือภาพที่เวลาถ้าเราเซิร์ชคำว่ากำแพงเบอร์ลินเนี่ยเราจะชอบเจอภาพนี้ซึ่งบนนี้นะครับจะมีอยู่ผลงานหนึ่งที่เป็นไฮไลท์และมีชื่อเสียงที่สุดเลยมีภาพที่มีชื่อว่า My God Help Me to Survive This Deadly Love นะครับเป็นผลงานของดิมิทรี วรูเบลศิลปินชาวรัสเซียภาพนี้นะครับมีที่มาจากภาพถ่ายจริงในปี 1979 ซึ่งเป็นการจูบกันระหว่างเลโอนิด เบรซเนฟนะครับผู้นำโซเวียตและเอริก โฮเนกเกอร์ผู้นำเยอรมันตะวันออกคือที่เขาจูบกันเนี่ยแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องรักใคร่อะไรแบบนั้นนะฮะแต่เขาเรียกว่าเป็นการจูบแบบพี่น้องในสังคมนิยมซึ่งเป็นการทักทายของผู้นำในระบบสังคมนิยมในสมัยนั้นเลยฮะแสดงให้เห็นว่าผู้นำทั้งสองเนี่ยนะครับในสมัยนั้นสนิทกันมากแค่ไหนและภาพนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการปกครองที่ไม่ยุติธรรมที่เกิดจากความสนิทสนมของทั้งสองผู้นำและทำให้ชาวเบอร์ลินส่วนหนึ่งต้องเสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับภาพเมื่อกี้ดังสุดเพราะว่าคนมาลุมถ่ายรูปเยอะมากนะฮะมันเป็นภาพที่แบบมันสื่อความหมายนั่นแหละโอเคแล้วด้านหลังกำแพงคือสวนสาธารณะแสนสวยบรรยากาศดีร่มรื่นและมีผู้คนมากมายมานั่งอยู่ตรงนี้โอ้ยตรงนี้สวยมากเลยอ่ะคือเดินทะลุมาข้างหลังเนี่ยครับเป็นท่าน้ำแล้วก็มีผู้คนมานั่งชิลๆกันฟิลไลท์อัมสเตอร์ดัม
ที่เราจะมาต่อมาครับนี่คือเบอร์ลินโดมนะก็คือเอาง่ายๆมันมีชื่อว่าแบบเบอร์ลินแคทเธอดรัลก็คือโบสถ์เบอร์ลินแล้วทางข้ามเนี่ยก็เป็นคลองเล็กๆซ่อมแซมอีกแล้วอะไรครับเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เห็นนะฮะคือพื้นที่สาธารณะเขาแบบเยอะมากจริงๆครับเยอะแบบเยอะแยะไปหมดอะเดินไปก็เจอสาธารณะเดินไปก็เจอสาธารณะแล้วก็ข้างหน้าทางเข้าโอ้โหอลังการไหมอ้าวซ่อมแหมทุกคนมาแล้วมันซ่อมเนี่ยคือมันซ่อมมันก็เลยสวยไม่สุดไง ต่อมานะครับนี่คือสถานที่สำคัญแล้วก็เป็นแลนด์มาร์กอีกแล้วนะครับเบอร์ลินแลนด์มาร์กเยอะมากนี่คือเบอร์ลินคาธีดรัลนะครับหรือมหาวิหารเบอร์ลินเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดของเบอร์ลินแล้วก็ตั้งอยู่บนเกาะมรดกโลกอย่างมิวเซียมไอซ์แลนด์นะครับที่อยู่ใจกลางของเมืองเลยตัวโบสถ์เนี่ยครับจะออกแบบเป็นในสไตล์นีโอคลาสสิกและโดดเด่นด้วยโดมสีเขียวด้านบนนะจริงๆก็ต้องบอกว่านอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คของเบอร์ลินแล้วนะครับยังเป็นสถานที่ฝังศพของราชวงศ์โฮเอนซอตเลนที่ในอดีตนะครับเคยปกครองเยอรมันรัสเซียแล้วก็โรมาเนียด้วยสำหรับใครที่มาเบอร์ลินนะครับยังไงก็ต้องมาที่โบสถ์นี้แน่นอนครับมาถ่ายรูปด้านนอกชมความงดงามด้านในหรือจะขึ้นไปด้านบนของโบสถ์เพื่อชมวิวของเมืองก็ได้เหมือนกันครับแล้วก็ตรงสนามหญ้าครับทุกคนจะเห็นนะว่าแบบคนเยอรมันเขาก็จะมานั่งอ่านหนังสือซื้อเบียร์มานั่งกินกับเพื่อนบางคนมานอนบางคนนั่งเฉยๆแล้วก็พระอาทิตย์ตกตอนเย็นดีมากๆจริงๆคือพื้นที่ส่วนกลางในเมืองเขาอ่ะมันเป็นทั้งที่เที่ยวเป็นทั้งที่พักผ่อนดีมากอ่ะที่นี่นะบอกเลยนะเดินไปไหนก็เจอแต่ที่สีเขียวใช่เขียวๆกว้างๆโล่งๆแล้วก็ใครมาทำอะไรก็ได้นะฮะใช่เห็นปะโล่งไหมโหแล้วสะท้อนแสงแดดพอดีและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับบริเวณใกล้ๆนี้ยังมีที่เที่ยวน่าสนใจอีก4แห่งครับนั่นคือที่แรกเลยฮะเบอร์ลินเนอร์เฟิร์นซีทัวมนะครับหรือเบอร์ลินทีวีทาวเวอร์เป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลเยอรมันตะวันออกนะฮะเปิดใช้ตั้งแต่ปี 1969 นั่นเลยฮะและยังไม่พอนะครับใกล้ๆกันนะครับยังมีบ่อน้ำพุที่สวยที่สุดในเบอร์ลินนั่นคือเนปจูนบรูเนนนะครับหรือน้ำพุเนปจูนเป็นบ่อน้ำพุที่มีประติมากรรมสไตล์บาโรกนะฮะและใกล้ๆกันเนี่ยนะครับยังมีอาคารสีแดงโดดเด่นอยู่อีกไม่ไกลนะครับจากเนปจูนบรูเนนนั่นคือโรเทสรัฐเฮาส์นะครับเป็นที่ตั้งของนายกเทศมนตรีและวุฒิสภาแห่งเมืองเบอร์ลินลักษณะของอาคารนะครับเป็นสไตล์นีโอเรเนซองส์สร้างจากอิฐสีแดงในช่วงสงครามเย็นนะครับที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่ประธานาธิบดีจอห์น F. เคนเนดีมาพูดวลีในตำนานว่าIch bin ein Berliner นะครับที่แปลว่าฉันเป็นชาวเบอร์ลินขออภัยนะครับถ้าสำเนียงไม่เหมือนและหลังจากการรวมชาติครับที่นี่ก็เป็นสถานที่บริหารงานทั่วไปของกรุงเบอร์ลินและที่สุดท้ายครับนี่คือหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองเบอร์ลินอย่างโบสถ์เซนต์แมรี่เป็นหนึ่งใน2โบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองเบอร์ลินสร้างตั้งแต่ปี 1270 นั่นเองนะครับส่วนไฮไลท์ของโบสถ์นี้ครับคือภาพประติมากรรม The Dance of Death นะครับที่เล่าเกี่ยวกับโรคระบาดได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปจำนวนมากในช่วงยุคมืดเมื่อปี 1484 นั่นเองพอมันถึงเวลา 6 โมงเย็นปุ๊บเนี่ยระฆังเขาดังเลยนะที่โบสถ์ก็ดังที่ทาวน์ฮอลล์ก็ดังอันนี้จะมาพูดฟีลลิ่งกันบ้างครับความรู้สึกนะอันนี้พูดแบบคนมาเที่ยวนะแบบมาอยู่แค่แบบไม่กี่วันนะไม่ใช่อยู่มานานนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าชอบเบอร์ลินมากกว่ามิวนิกเพราะว่ามันมีพื้นที่สาธารณะแบบเยอะมากเขียวๆโล่งๆกว้างๆแล้วมันอยู่ติดกับที่เที่ยวด้วยแล้วก็มันไม่วุ่นวายเท่ามิวนิกคือจริงๆเบอร์ลินเยอะกว่าเราไปแต่ที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้พูดแบบนะครับ as a tourist เลยนะฮะไม่ได้แบบมีความรู้อะไรนะครับผมแค่คนมาเที่ยวนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูช่องเราเนี่ยก็น้อยคนนะครับที่จะมาอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็คงมาเที่ยวแหละเหมือนกันก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปตรงเขาเรียกว่า Alexander Flat เป็นจัตุรัสกลางเมืองเหมือนกันที่ใหญ่มากแล้วตรงนี้ก็จะมีแบบพวกสินค้าของขายมีร้านอาหารมีเขาเรียกว่าศูนย์กลางคมนาคมรถไฟอะไรก็ขึ้นแถวนี้หมดถึงแล้วนะครับ Alexander Flat จัตุรัสกลางเมือง
สำหรับจัตุรัสแห่งนี้นะครับเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมันและใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของยุโรปที่นี่คือจัตุรัสอเล็กซานเดอร์พลัตซ์หรือเรียกสั้นๆว่าจัตุรัสอเล็กนะฮะที่มาของชื่อจัตุรัสเนี่ยนะครับก็มาจากจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่ 1เคยมาเยือนเบอร์ลินเมื่อปี 1805ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะเบอร์ลินยังคงเป็นเมืองหลวงของปรัสเซียอยู่นะครับและในช่วงทศวรรษที่ 1850เนี่ยพื้นที่ตรงจัตุรัสนี้นะครับเคยเป็นพื้นที่ทางการทหารมาก่อนด้วยซึ่งใช้ในการเดินสวนสนามใช้เป็นลานออกกำลังกายในสมัยนั้นรวมถึงเคยเป็นตลาดที่ให้เกษตรกรนำเอาของมาขายด้วยครับซึ่งปัจจุบันนะครับบริเวณนี้เนี่ยก็กลายเป็นร้านค้าต่างๆนะครับสำหรับให้คนเนี่ยมาเดินช้อปปิ้งมาเดินเล่นมาทำกิจกรรมต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยครับคือเยอรมันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้นำด้านยานพาหนะของโลกเราเหมือนกันนะฮะพวกรถยนต์หลายๆยี่ห้อเนี่ยก็เกิดที่นี่เต็มไปหมดนะฮะมีบรรเลงดนตรีด้วยลองดูนี่เป็นไงถึงไอ้นี่ฮะก็เป็นลานกว้างๆอะเนาะแต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับผม มันสู้ไอ้ตรงเมื่อกี้ไม่ได้เลยตรงเมื่อกี้แบบสวยกว่าเยอะมากแต่ว่ามันก็แบบโล่งๆคนก็เดินมารอบๆก็เป็นร้านช้อปปิ้งนะฮะใครมาก็มาเดินช้อปปิ้งได้ส่วนไอ้ร้านเนี้ยเบลเขาชอบมากพี่มากเนี่ยมันเป็นร้านที่ถูกและดียังไงนะอธิบายดิที่อังกฤษอะบอกว่าแบบถ้ามาของยุโรปมันจะแบบเนเธอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีร้านที่ชื่อไม่รู้ว่า Primark หรือ Prima แต่เป็นร้านที่ถูกและดีมากแบบก็เป็นแบบแฟชั่นเป็นราคาถูกของยุโรปอะ3 ยูโรแต่ว่าสำหรับผมเรียกว่าพี่มากนะครับพระโขนงเรียกง่ายดีร้านชื่อ Faltus German Cuisine Schnitzel House นะครับก็คือร้านขาย Schnitzel แบบริมถนนแล้วก็มองออกไปข้างนอกได้ตาม culture แล้วก็ธรรมเนียมของชาวเยอรมันนะฮะก็ร้านนี้เป็นร้าน Schnitzel ก็คือเอาง่ายๆมันคือหมูชุบแป้งทอดอ่ะคือสเต็กหมูชุบแป้งทอดแค่นั้นเองมีหลายเนื้อแต่ว่าคือถ้าร้านทั่วไปเนี่ยสั่ง Schnitzel ยังไงก็ได้หมูแต่ถ้าร้านมันเฉพาะทางหน่อยเนี่ยมันจะมีให้เลือกเป็นอย่างร้านนี้มีพอร์กมีชิคเก้นแล้วก็มีวิลเนี่ยเป็นลูกวัวเป็นเนื้อลูกวัวมันก็จะนุ่มๆหน่อยฮะก็จะแพงหน่อยแต่ว่าไม่ค่อยอยากกินหมูมันคลาสสิกสุดนะฮะก็โอเคอีกอย่างหนึ่งครับก็คือต้องสั่งโลคอลน้ำยอดข้าวนะฮะก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นและแน่นอนครับพูดถึงเยอรมันเนี่ยหลายคนก็ต้องนึกถึงเบียร์แต่ไม่ใช่แค่ Oktoberfest ที่มิวนิกเท่านั้นนะครับเบอร์ลินเองเนี่ยก็มีงานเบียร์เหมือนกันและมีลานเบียร์ที่ยาวที่สุดในโลกจาก Guinness World Record ด้วยเป็นเทศกาลเบียร์นานาชาติของเบอร์ลินนะครับหรือมีชื่อว่า Berlin International Beer Festival โดยจัดขึ้นในช่วงวีคเอนด์ของสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาครับในเทศกาลนี้นะครับจะมีลานเบียร์ต่างๆมาตั้งเรียงกันตามถนนมีความยาวนะครับ 2.2 กิโลเมตรครับทุกคนคือ 2.2 กิโลเมตรคือร้านเบียร์ล้วนๆนะฮะและมีเต็นท์ขายเบียร์อีก350ร้านครับว้าวเนื้อน้องเขานิ่มมากอ่ะจะบอกว่าอาหารที่เขาเสิร์ฟเนี่ยฮะโอ้โหนี่จานบักเอกโอ้โหโคตรใหญ่แล้วขาหมูน้องเขาก็อลังการผมขอชิมให้ดูสัก1ท่อนเป็นขวัญเรียมก่อนแล้วแบบเวลานี้นุ่มขาหมูเนื้อหมูแบบจิ้มทีเดียวขาดเลยแบบไม่เหนียวเลยเนื้อหมูดีมากแบบเนื้อนุ่มอ่ะคือหมูเขาไม่ได้แบบหมูแข็งๆอ่ะใช่อันนี้นุ่มมากใช่ไหมมันหมักนุ่มเลยได้พูดอร่อยร้านนี้มากินได้ที่เบอร์ลินอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับตื่นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะออกเดินทางต่อแล้วนะครับตอนเช้าบรรยากาศดีมากก็โดยสรุปนะครับผมว่าเบอร์ลินเนี่ยจริงๆก็คือเป็นเมืองหลวงแหละแต่ว่าทุกคนอาจจะได้ยินชื่อมิวนิกเยอะกว่าเพราะว่ามิวนิกมันเป็นเหมือนแบบถ้าเทียบง่ายๆคือมิวนิกเหมือนเป็นเมืองแบบเศรษฐกิจเป็นเมืองใหญ่คนอยู่เยอะนะฮะความล้ำทุกอย่างที่นั่นแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบเบอร์ลินมากกว่ามันมีความชิลมีความคลาสสิกมีประวัติศาสตร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคฮะก็ถ้าใครมาโอกาสเที่ยวเยอรมันนะผมแนะนำนะผมชอบมากผมยังอยากมาอีกเลยเดี๋ยวไว้จะมาอีกนะฮะอย่าลืมนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะออกเดินทางต่อแหละบ๊ายบาย